บนโซเชียลมีการแชร์เตือนให้ระวังการย้อมผ้าสีดำเอง จะทำให้เกิดน้ำเสียกำจัดยากและเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบกับอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมมทรธัญบุรีครับน้ำจากการย้อมผ้าถ้าไม่ได้บำบัดจะก่อมลพิษจริงไหมครับจริงครับกรณีที่เราทิ้งน้ำลงไปโดยไม่ได้รับการบำบัดเบื้องต้นก่อนเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางน้ำนะครับทำให้เกิดมลพิษทางน้ำได้และเพราะอะไรถึงทำให้เกิดมลพิษครับเบื้องต้นเลยเนี่ยสีอนุภาคสีที่ปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำไปบดบังแสงไปรบกวนกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชในน้ำส่งผลกระทบต่อปริมาณออกซิเจนที่อยู่ในน้ำได้2เรื่องคุณสมบัติทางเคมีสีบางประเภทมีองค์ประกอบของโลหะหนักคราวนี้ถ้าโลหะหนักปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำนะครับมันจะไปสะสมในสิ่งมีชีวิตแม้ว่าปริมาณนิดเดียวก็ส่งผลต่อระบบนิเวศโดยรวมได้สืบทราบได้ว่าเป็นสารก่อมะเร็งนะฮะหรือก็เป็นโรคต่างๆนะฮะหากได้รับมากเกินไปและถ้าหากเราเปลี่ยนไปใช้สีย้อมผ้าจากธรรมชาติจะทำให้ก่อมลพิษเหมือนกันไหมครับสีธรรมชาติที่ใช้มาแต่โบราณอย่างเช่นสีดำเราใช้มะเกลือหรือสมอเนี่ยย่อยสลายได้ตามธรรมชาติก็จะมีผลน้อยหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่ควรทิ้งลงไปในแหล่งน้ำหรือแหล่งรับน้ำโดยตรงกรณีถ้าสีเข้มเกินไปไม่ได้รับการบำบัดก่อนนะฮะพื้นน้ำสังเคราะห์แสงไม่ได้ปริมาณออกซิเจนในแหล่งน้ำก็จะลดลงนอกจากน้ำที่ใช้ย้อมผ้าจะทำให้เกิดมลพิษต่อแหล่งน้ำแล้วความร้อนของน้ำที่ใช้ในการย้อมผ้าก็ยังส่งผลกระทบต่อธรรมชาติด้วยครับด้านกรมควบคุมมลพิษก็แนะนำวิธีบำบัดน้ำเสียขั้นต้นที่ช่วยได้บ้างและย้ำว่าอย่านำไปรดน้ำพืชผักผลไม้ที่จะต้องนำมารับประทานครับเพราะว่าอาจจะมีโลหะหนักที่อันตรายเมื่อย้อมเสร็จแล้วน้ำที่ย้อมนี่ไม่ใช่เททิ้งในท่อระบายน้ำหรือเททิ้งในแหล่งน้ำโดยตรงเราก็มีวิธีง่ายๆนะครับที่จะแนะนำเนื่องจากน้ำย้อมผ้าไม่เยอะนะครับก็อาจจะแยกบางส่วนอาจจะตกตะกอนได้นะครับบางส่วนอาจจะระเหยแห้งเองหรือไม่ปล่อยให้เย็นเติมโซดาไฟปูนขาวสารส้มน้ำส้มสายชูเล็กน้อยนะครับแล้วก็นำไปรดไม้ประดับพวกที่ไม่ได้กินโดยตรงนะครับเพราะสิ่งที่เราห่วงก็คือไม่แน่ใจว่าสารตรงนั้นจะมีโลหะหนักหรือเปล่าฟังแบบนี้แล้วการนำผ้าไปย้อมกับหน่วยงานที่มีการบริหารจัดการน้ำดูจะสะดวกที่สุดครับกระบวนการในการบำบัดน้ำเสียหลักๆก็จะมี3วิธีกระบวนการบำบัดทางชีวภาพทางกายภาพแล้วก็เคมีมันจะมีรายละเอียดของแต่ละวิธีการอยู่อย่างเช่นวิธีการทางชีวภาพก็ต้องรู้ว่าเราควรเติมปริมาณจุลินทรีย์เท่าไหร่กระบวนการทางเคมีเช่นเดียวกันก็ต้องรู้ว่าสารเคมีที่ช่วยในการตกตะกอนเนี่ยควรจะใช้เท่าไหร่ไม่งั้นอาจจะไปเพิ่มมลพิษให้กับแหล่งน้ำอีกฉะนั้นไม่ควรไปทำเองน้ำไม่มีสีมันไม่ได้บอกว่ามันสะอาดนะครับบางทีสกปรกกว่าด้วยซ้ำก็มีเป็นไปได้เนี่ยควรจะส่งหน่วยงานที่เขารับย้อมแล้วเขามีระบบบำบัดชัดเจนแน่นอนดีกว่าสรุปแล้วเรื่องที่แชร์กันว่าการย้อมผ้าสีดำทำลายสิ่งแวดล้อมนี่เป็นอย่างไรครับชัวร์ครับแชร์ได้ครับถือเป็นข้อมูลอีกด้านที่เราจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพื่อให้การปฏิบัติด้วยศรัทธาของเรานั้นส่งผลดีอย่างรอบด้านครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์